ภาวะหัวใจวายเฉียบพลันมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างภาวะหัวใจวายเฉียบพลันก็คือภาวะที่หัวใจของเราเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอกระทันหันซึ่งส่วนมากมักจะเกิดจากมีหลอดเลือดหัวใจอุดตันหรือว่าตีบรุนแรงอย่างมากนะครับอาการที่คนไข้ควรจะต้องรีบมาโรงพยาบาลเช่นอาการเจ็บหน้าอกไม่ว่าจะเจ็บหน้าอกตรงกลางแน่นเหมือนมีอะไรมากดทับมีอาการเหงื่อออกใจสั่นมีอาการหน้ามืดเป็นลมมีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติมีอาการคล้ายกรดไหลย้อนภาวะเหล่านี้ถ้าเกิดคนไข้รีบมารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการรักษาออกมาได้ดีแล้วก็สามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิตแล้วก็ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยยังอยู่เป็นปกติได้มากขึ้นนะครับ